it may be someday. วันนี้ท่านอาจจะยังไม่ชอบนะคะแต่อาจจะเป็นชีสที่ท่านชอบมากที่สุดเหมือนกันสักวันหนึ่ง Cheeses are like learning to drink wine. Nobody starts out with the heavy red wines. การทานชีสก็เหมือนไวน์อะค่ะตอนเริ่มต้นดื่มก็จะไม่มีใครชอบดื่มไวน์แดงที่มันเข้มข้นมากๆ You start out with light white wines, and usually you put some 7-Up in it, you know? ส่วนใหญ่เริ่มดื่มกันก็จะดื่มไวน์ขาวนะคะนี่วิธีใส่ 7-Up ลงไปด้วย You do. I know you do. I did when I was a kid, young man. ค่ะคุณท่านเองก็ทำนะคะตอนที่ยังหนุ่มๆอยู่ But if you keep drinking it, eventually you want something with a little bit more flavor, and then you want something with a little more flavor, and if you keep doing that, you end up with the big, full, bold red wines. ค่ะก็คือว่าส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นดื่มอ่อนๆกันนะคะพอดื่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะต้องการอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะมีรสชาติมากขึ้นและสุดท้ายก็จะเป็นเต็มเลยค่ะ If you start eating cheese, you're going to start with things like cottage cheese and cream cheese and maybe some mild mozzarella on your pizza. Everybody does. ทุกคนก็เวลาเริ่มทานชีสก็เหมือนกันจะเริ่มทานชีสที่ทานง่ายๆก่อนพวกคอตเทจชีสนะคะครีมชีสนะคะแล้วก็พวกไมล์มอสซาเรลล่านะคะมอสซาเรลล่าที่รสอ่อนๆบนพิซซ่า But eventually, you're going to want something with a little bit more flavor, and then a little more flavor, and the end of that flavor spectrum is blue. ใช่แล้วก็เราก็จะเริ่มต้องการชีสที่มีรสชาติเข้มข้นมากขึ้นนะคะมากขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยปลายทางของเรียกว่าสุดยอดของชีสก็คือ blue cheese นี่เอง And blue cheese comes in many different intensities. แล้วก็ blue cheese นะคะมีความเข้มข้นเยอะมากหลายแบบมากเลยนะคะ Blue vein brie is like blue cheese. พูดถึง blue brie นะคะก็เป็น blue cheese แบบเรียกว่าแบบเด็กๆนะคะเป็นblue cheese แบบเด็ก Bay blue is like blue cheese. เห็นภาพเลยนะคะถ้าเป็น bay blue นี่ทานทีเหมือนโดนเว้นไว้ในฐานะที่เข้าใจกัน That's what I like to eat. ซึ่งคุณชอบมากนะคะ The one you have is this one. อันที่ท่านได้ชิมนั้นเป็น original blue ค่ะ That is a creamy, buttery blue cheese. When you put that in your mouth, you see that it just starts to melt right in your mouth. And definitely blue cheese, but not as strong as you're used to, I bet. อันนี้ก็จะเป็น blue cheese original blue นะคะก็จะเป็น blue เป็นรสชาติจะเป็นครีมยังมีกลิ่นเนยๆใส่ปากก็ละลายนะคะมันก็เป็น blue cheese แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่เป็น blue cheese แบบรสชาติเข้มข้นสุด Wow. I could eat that all day. The great thing about blue cheese, when you cook with it, it actually gets milder. ๆสิ่งที่พิเศษนะคะของ blue cheese ก็คือว่าเวลาเราไปทำอาหารเนี่ยมันจะกลิ่นอะไรของมันก็จะ drop ลงอ่อนลง And when I'm cooking with it, I treat it like a spice. เวลาใช้ blue cheese นะคะเราใช้เหมือนใช้เครื่องเทศนะคะ Everybody likes black pepper on their food. เราชอบทานใช่ไหมคะพริกไทยดำใส่ในอาหาร Would you take a handful of black pepper and put it in your mouth? มีใครจะใส่เป็นกำมือไหมนะคะ A little bit in a dish gives great flavor. จริงๆใส่ค่ะ sorry Same thing. ใส่นิดเดียวก็อร่อยแล้วนะคะ blue cheese ก็เหมือนกันเพียงนิดเดียวก็ทำให้อาหารนั้นมีรสชาติ I love fettuccine alfredo, Parmesan cream sauce with pasta. About 7 grams of blue cheese in 4 servings. And you'll know it's blue alfredo. ก็คือว่าอย่างสมมติเวลาที่เอาไปใส่เป็นพวกพาสต้านะคะเป็นเฟตตูชินีอัลเฟรโดหรือว่าเป็นพาร์เมซานนะคะคุณทอมบอกว่าใช้แค่7 กรัมเนี่ยใส่บลูชีสแค่7 กรัมสำหรับ4 ที่เนี่ยพอละมันได้กลิ่นเป็นบลูชีสละ The size of the sample on your plate will season 4 servings worth. ขณะที่เสิร์ฟให้ท่านชิมเนี่ยเล็กๆต้นแค่นี้นะคะเอาไปทำอาหารเสิร์ฟได้4 ที่เลยนะคะ And because it has such a big flavor profile, you physically cannot eat
very much of it. Your body says, I'm happy, I'm done. แล้วความที่รสชาติของมันเนี่ยแบบเข้มข้นใหญ่โตเกินตัวเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเราทานได้ไม่เยอะหรอกค่ะทานนิดนึงก็รู้สึกว่าพอละ If I set you down in front of a plate of cream cheese with some crackers and fruit, you could demolish the whole thing. ถ้าเกิดเสิร์ฟนะคะวางครีมชีสไว้ก้อนนึงมีแครกเกอร์ให้มีผลไม้ให้นะคะท่านอาจจะทานไม่หมดเลย If I set you down into a plate of blue cheese, you wouldn't get more than that much down before your brain said, hey, I'm happy, I'm done. แต่ถ้าเสิร์ฟบลูชีสนะคะทานแค่อาจจะสักขนาดหัวแม่โป้งเนี่ยเราสมองเราบอกพอละแฮปปี้แล้วมีความสุขแล้วที่ได้ทาน And because I obviously don't need to eat a lot of cheese, I prefer to eat cheeses with a big flavor. เพราะฉะนั้นตัวทอนเองปกติก็คือไม่ได้ว่าอยากจะทานชีสแบบเยอะๆนะเพราะฉะนั้นขอทานน้อยๆแต่รสชาติแบบใช่อ่ะนะเต็มที่มากกว่า And one question that I often get, what are those? คำถามที่ได้รับมาส่วนใหญ่ก็คือว่าไอ้เจ้าจุดๆสีดำๆหรือที่เราเห็นเป็นสีเขียวๆในบลูชีสคืออะไร People always ask me, is that where they inject the blue cheese? นั่นคือที่เขาใส่บลูชีสลงไปเหรอ The mold is put into the milk itself before the cheese is even made, and then they put needle holes in the cheese to allow oxygen in and the carbon dioxide out so that the mold can live. เขาใส่ตัวเชื้อที่ใช้ทำนะคะเป็นราชนิดนึงนะคะใส่ลงไปในตอนที่มันเป็นนมอะค่ะแล้วก็ที่เราเห็นเป็นเส้นๆก็คือเป็นรอยของเข็มที่เขาจิ้มลงไปเพื่อให้ออกซิเจนมันเข้าไปในชีสได้แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้แล้วก็จะทำให้รางโตตามรอยที่เราเห็นเนี่ยเป็นเส้นๆ And you can take a bite of it where there is no visible bluing at all, and you will still know it's blue cheese. แต่ถึงท่านจะกินส่วนที่มันไม่มีจุดสีดำๆเลยไม่มีตรงรางที่เราเห็นเลยนะก็ยังจะรู้ว่ามันเป็นบลูชีส Did everybody actually taste it? ได้ชิมกันทุกท่านยังคะ Really? I'm proud of you guys. Good job. ภูมิใจมากนะ Did anybody actually like it? มีใครชอบบ้างไหมคะถามจริงๆมีท่าน Love it. We're going to dinner later, buddy. Not like it, but love it. Someday you will. สักวันจะชอบนะคะคนที่ยังไม่ชอบวันนี้ Okay, that's enough of that. I just wanted you guys to taste that. Woo! God, that makes me dizzy. Go, good here. Okay, pizza. Why is pizza important? 73,000 pizzerias, and America eats 3 billion pizzas a year. ก็พิซซ่าทำไมถึงสำคัญนะคะเราดูตัวเลขก็น่าตกใจนะมีร้านพิซซ่า 7-3,000 กว่าร้านนะคะคนอเมริกันทานพิซซ่าปีหนึ่ง 3,000 ล้านถาด They took a survey, and 94% of Americans said they eat pizza, and the other 6% were probably away at a pizzeria when the survey was taken. ก็คือว่าก็ทำสำรวจมาแล้วนะคะคนอเมริกัน 94% นะคะทานพิซซ่าคุณน้อยกว่าอีก 6% ที่เหลือจะแบบไม่มีร้านพิซซ่าอยู่แถวนั้น Everybody in America eats pizza. ทุกคนทานเลย 40 hectares. Have you ever been to China and seen Tiananmen Square? It's huge. That's 40 hectares. We eat that in pizza every year. 40 เฮกเตอร์นะคะเยอะไหมเฮกเตอร์หนึ่งประมาณเท่าไหร่ทราบไหมคะประมาณ 6.2 sorry No, you're right. translate 1 เฮกเตอร์นี่ประมาณ 6.2 ไร่คูณเข้าไป Now, I don't have kids because I was afraid I'd have me. But if you have kids, you know that if you go to dinner, who makes the decision on where you go? ถ้ามีลูกก็จะรู้เลยว่าใครเป็นคนเลือกร้านอาหารนะคะ In America, if you sit a hamburger down in front of a kid and a pizza, they'll eat the pizza 99 times out of 100. ถ้าเกิดสมมติว่าเราวางแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าไว้นะคะเด็กอเมริกันจะเลือก
พิซซ่านะคะ 99% Number one choice of food of children in America. And if you want to make a pizzeria successful, have someone standing in a window tossing the dough. It makes great dough, but most importantly, kids. พิซซ่าเป็นช้อยแรกเลยช้อยอันดับหนึ่งเลยที่เด็กเรียนจะเลือกนะอยากจะขายพิซซ่าดีๆต้องทำหน้าต่างให้เห็นกระบวนการทำตอนที่คลึงแป้งหมุนแป้งนะคะถามว่าทำไมว่าเด็กชอบไปดูไปยืนดูนะคะ I don't even care if you use the dough. Just having the theater is what kids want to see. จริงๆไม่ได้สำคัญตรงว่าโดมจะอร่อยไม่อร่อยหรอกจริงเด็กชอบไปยืนดูนะกระบวนการทำพิซซ่าAmerican adults love it too. 82% love cheese. 76% says it is important for a great pizza. And large amounts, please. อันนี้ก็ทำสำรวจมานะคะ 82% ผู้ใหญ่ชอบทานพิซซ่าและ 76% คิดว่าพิซซ่าที่ดีจะอร่อยเนี่ยต้องสำคัญเรื่องของชีสนะคะแล้วอีก 67% บอกว่าขอชีสเยอะขึ้นนะต้องการชีสเยอะๆ The number one requested topping in America is and has always been pepperoni. They want pepperoni. และอย่างแรกที่ต้องการให้มีนะในพิซซ่าคือเปปเปอโรนีนะคนอเมริกันชอบทานเปปเปอโรนีมาก The number two most requested topping, more cheese. แล้วก็อย่างที่สองที่ต้องการให้ใส่ในหน้าพิซซ่าก็คือชีสนะคะ Every pizza has cheese. Americans aren't satisfied with that. More, please. ขนาดใส่ลงไปเยอะแล้วนะยังต้องการเยอะขึ้นไปอีก And that right there is what you want to see on a pizza. นี่คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นบนพิซซ่านะคะ Perfect little brown specks in here that give you that crusty brown cheese flavor that really makes pizza taste like pizza. ซึ่งที่เราอยากเห็นก็คือหน้าสีน้ำตาลนะคะมีรอยไหม้นิดหน่อยอย่างนี้นะคะซึ่งจะทำให้พิซซ่ามีรสชาติอร่อย This one is cheese toast. เรียกว่าเป็นชีสโทสต์เฉยๆเป็นเหมือนขนมปังหน้าชีสนะคะขาวๆเห็นไหมคะ Now, you look at this. Back in 2008, this says ย้อนกลับไปนะคะในปี 2008 เป็นไงคะชีสที่ใช้ส่วนใหญ่ในพิซซ่าเป็นอะไรมอสซาเรลล่าถึง 82% นะมีชีสอื่นบ้างเล็กน้อย Now, in 2014, 6 years later, they asked a different question. What cheeses would you consider having on your pizza? ผ่านไป 6 ปีนะคะปี 2014 ทำสำรวจอีกทีนึงเขาถามว่าชีสอะไรที่อยากจะใส่ลงไปในพิซซ่าปรากฏว่าชีสอื่นๆเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยเห็นไหมคะ And there's not names for every one of these, but this one right here is pepper jack. So Americans have gone from having just mozzarella to we want everything on our pizza. จากเดิมที่บอกใส่แค่มอสซาเรลล่าอย่างเดียวพอแล้วเดี๋ยวนี้คนอเมริกันบอกไม่ใช่นะคะต้องการชีสทุกชนิดเลย Chef, let's make some pizzas. We're going to try an experiment here and see if we can make a couple of pizzas in front of you and see if they come out the way we want them to. เดี๋ยวลองเชฟจะทำให้ดูเลยนะคะตอนที่เราคุยกันไปนี่ And I made the pizza sauce and it's very thick. I use tomato paste for my sauce because I like it really super thin. That's plenty. Too much. There you go. In fact, that's probably too much. ซอสอันนี้นี่คุณท็อดทำมานะคะเป็นtomato paste นะคะเป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะทาบางๆ The idea is to have everything in balance. You want to have the crust balanced off by the intense flavor of the tomato, balanced by the creaminess of the cheese. สิ่งสำคัญในการพิซซ่าคือความสมดุลนะคะระหว่างตัวแป้งตัวซอสแล้วก็ตัวชีสนะคะและได้กลิ่นเหมือนของมะเขือเทศนะคะ Good amount. สมดุลกับตัวครีมมี่ของชีสที่โรยหน้า There you go. I'm an American, man. I want lots of cheese. เราไปร้านพิซซ่าไหนที่เขาโรยใส่เยอะๆเราก็รู้สึกว่าน่าทานจังเลย So he's going to make 3 different pizzas, one of which is made with 100% part skim mozzarella. One is made with 100% whole milk mozzarella. One of them is made with a blend, 80% part skim, 10%
provolone, 10% cheddar. ค่ะเดี๋ยวจะทำพิซซ่าให้ดู3อย่างนะคะอันแรกจะใช้เป็นพาสกิมมอสซาเรลล่าทั้งแผ่นเลยนะคะอีกแผ่นหนึ่งนะคะอีกถาดหนึ่งจะทำเป็นเมื่อกี้เป็นพาสกิมเป็นโฮมมิลค์เป็นโฮมมิลค์มอสซาเรลล่าเป็นมอสซาเรลล่าเป็นมันเนยนะคะแล้วอีกแผ่นหนึ่งจะเป็นชีสผสมค่ะจะเป็นพาสกิมมอสซาเรลล่า 80% แล้วก็อีก 10% เป็นโพโรแล้วอีก 10% เป็นเชสดาร์ So if you use 100% whole milk, you get great melt and flow, but it doesn't brown very well. ถ้าเราใช้โฮมมิลค์มอสซาเรลล่านะคะท่านจะได้พิซซ่าออกมาที่หน้าเป็นไงคะเยิ้มไหลน่าทานนุ่มนิ่มนะคะแต่ไม่มีสีน้ำตาลมันไม่เป็นสีน้ำตาล If you use the cheapest stuff out there, part skim mozzarella, 100%, you end up with this. A pizza that doesn't cover the complete top and browns probably more than you wanted. แต่ถ้าเราใช้พาสกิมมอสซาเรลล่านะคะเราจะได้ชีสเนี่ยจะไม่ค่อยไหลไม่ค่อยยืดเยิ้มเพื่อทั่วหน้านะคะแต่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม So most pizzerias in America use a blend of different cheeses to get the optimum melt and coverage and good browning. เพราะฉะนั้นร้านพิซซ่าในอเมริกาส่วนใหญ่จะใช้เป็นชีสเบลนด์คือผสมชีสหลายๆอย่างเข้าด้วยกันทั้งให้ได้ทั้งเรื่องของความเยิ้มนะคะเคลือบทั่วหน้าแล้วก็ได้ทั้งสีน้ำตาลสวยด้วย Now this will give you this. I hate graphs and charts, but there's a few that really I gotta show. มีชาร์ตมาให้ดูนะคะตาราง This is the federal standard of identity. The government sets federal standards of identity for specific cheeses. ค่ะอันนี้เป็นมาตรฐานตารางที่แสดงถึงค่ามาตรฐานนะคะที่รัฐบาลเขากำหนดไว้ว่าชีสแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างอย่างน้อยเท่าไหร่ You can see that the two types of pizza cheese have exactly the same range of acceptable moisture. ค่ะถ้าเป็นตัวเราเปรียบเทียบระหว่างตัวมอสซาเรลล่าที่ใช้ทำพิซซ่านะคะเป็นโฮมมิลค์กับพาสกิมนะคะเห็นไหมคะปริมาณของความชื้นใกล้เคียงกันเหมือนกันเลย 45-52%. If you're going to call it whole milk mozzarella, it has to have at least 45% butterfat by dry weight. ถ้าสมมุติว่าเราจะเรียกมันว่าโฮมมิลค์นะคะต้องมีปริมาณไขมันนะคะไขมันนมเนี่ยขั้นต่ำ 45% ของน้ำหนักตอนที่มันแห้งนะคะ Part skim can legally range anywhere from as low as 30 up to 45%, which is exactly the same. ส่วนพาสกิมนั้นนะคะจะมีปริมาณไขมันน้อยกว่าค่ะแต่เขาจะกำหนดเป็นช่วงนะคะก็คือ 30-45% If you are a cheesemaker and the price of butter is low, you're going to put as much butterfat in your low moisture part skim as the law lets you, because you get more money back from your cheese than if the butter market is low. เพราะฉะนั้นคนทำชีสนะคะเวลาราคาของไขมันเนยเนี่ยมันแพงราคาไขมันเนยมันถูกนะคะเอาไปทำเนยถูกเพราะฉะนั้นเขาจะใส่ตัวบัตเตอร์แฟตเนี่ยลงไปในตัวชีสเยอะหน่อยนะคะ And because a lot of America is very seasonal, the price of butter in the summer is way low. The price of butter in the middle of the winter is very high. เพราะฉะนั้นประเทศอเมริกามันใหญ่มากเลยมันก็ราคาของเนยเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนะแบบในบางฤดูเนี่ยราคาเนยก็ถูกมากบางฤดูราคาเนยก็จะแพง So if you are a cheesemaker that's just selling on the open bulk market, in the summer, your cheese will have 44.9% butterfat in June and 30.01% butterfat in January. เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราเป็นผู้ผลิตชีสนะคะช่วงไหนเนยเอาไปทำเนยถูกก็มาใส่นะคะก็จะได้ตัวพาสกิมมอสซาเรลล่าที่มีปริมาณไขมันอาจจะสูงถึง 44.9% นะคะช่วงไหนเนยราคาดีนะคะเราก็จะเอาไขมันเนยออกไปทำเนยขายได้ราคาดีกว่าเพราะฉะนั้นปริมาณไขมันในตัวพาสกิมมอสซาเรลล่าก็จะเหลือแค่สัก 30 ก็ยังคงเป็นพาสกิมอยู่ That is why I strongly recommend that you never
buy mozzarella on the bulk market because you don't know what you're going to get. ค่ะอันนี้ก็คือเป็นพวกตลาดที่ขายเป็นบอลค่ะปริมาณเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณทอยบอกว่าไม่แนะนำนะคะให้ไปซื้อมอสซาเรลล่าแบบที่เขาขายเป็นปริมาณเยอะๆเหมือนขายส่งเนี่ยเพราะว่าปริมาณไขมันมันจะขึ้นลงตามฤดูกาล If you buy a product with a brand name on it, preferably from California, but if it's branded, it is standardized so that it cooks the same every day, all the time. เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อแบบที่มียี่ห้อนะคะโดยเฉพาะยิ่งยี่ห้อของแคลิฟอร์เนียเพราะว่าเวลาเราซื้อมาเราแน่ใจว่าพิซซ่าที่เราออกมาจะได้คุณภาพเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ And because California has that beautiful Mediterranean climate, our milk really doesn't change from summer to winter. So the mozzarella that comes out of California is pretty much exactly the same every day with no effort. We don't have to try to standardize. The milk's always the same. ค่ะแล้วก็เนื่องจากว่าอากาศร้อนชื้นของทางแคลิฟอร์เนียนะคะอุณหภูมิระหว่างหน้าร้อนและหน้าหนาวก็ไม่ต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นคุณภาพของน้ำนมของเขาค่อนข้างจะสม่ำเสมอตลอดปีนะเพราะฉะนั้นมอสซาเรลล่าชีสของแคลิฟอร์เนียเนี่ยคุณภาพก็จะสม่ำเสมอไปด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากนะคะ Now we talked about the semi-soft cheeses and how well they melt. Let's look at those. Oh. ชีสกึ่งนุ่มที่เราบอกว่าความสามารถในการละลายไหลเยิ้มนะคะ This is taking a piece of cheese of a certain size and melting it. How big does a circle get? วิธีการเทสของเขาคือเอาชีสมา1ชิ้นนะคะวางลงทำให้ความร้อนมันแล้วดูว่ามันจะไหลออกไปได้มากน้อยแค่ไหน You can see that whole milk melts half again as much as part skim. เห็นไหมคะโฮมิลเนี่ยมันไหลออกไปมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมากกว่าตัวพาสกิม And you can see that provolone acts pretty much exactly the same as whole milk. ทำจากโฮมิลหรือว่าเป็นนมเป็นมันเนยใช่ไหมคะมันก็จะไหลออกไปได้มากเหมือนกับตัวมอสซาเรลตัวโฮมิลเลยถ้าเกิดว่าไปดูพวกมอนเทเรแจ็คหรือฟอนติน่านะคะไปได้มากกว่านั้นอีก Monterey Jack melts and flows better than almost any cheese in the world. มอนเทเรแจ็คนี่ถือว่าเป็นนมเป็นชีสที่สามารถที่จะละลายแล้วก็ไหลเยิ้มเนี่ยได้ดีที่สุดในโลก And we talked about the difference in Gouda and Edam, part skim, whole milk, part skim. เห็นไหมคะเมื่อกี้เราพูดถึงว่ากูด้ากับอีแดมเนี่ยว่ามันต่างกันนะคะกูด้ามันเป็นโฮมิลใช่ไหมคะอีแดมมันเป็นพาสกิมเพราะฉะนั้นกูด้าเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการละลายไหลเยิ้มเนี่ยได้ดี That's not cooked enough. Too late now. This is what happens when you don't cook a pizza. No, it's done, dude. We're done. We can always learn. This one is cooked pretty close to the way I like it. Maybe just a bit more browning, I would say. This is cheese toast. It's melted, but it ain't brown. When you taste them, which there's not enough for you guys to taste, and it's pretty boring cheese pizza anyway, but if you tasted it, this would just taste like melted cheese. This one would start to taste more like a pizza. And the one that's going to come out last will be well browned. ให้ดูอันเมื่อกี้บอกอันนี้ยังอบไม่ค่อยได้ที่นะคะหน้ายังขาวมาก Now, you look at the bottom here and you see feta. And you look at the melt. เป็นไงคะเยอะไหมคะ Zero. เฟตตาชีสที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแข็งๆนะแช่มาในน้ำเกลือค่ะ You can put feta in a hot pan and fry it until it's black. It will never melt. เฟตต้านี่ไม่เยิ้มนะคะไม่มีคุณสมบัติในการละลายใดๆทั้งสิ้นนะเอาไปเผาจนกระทั่งมันไหม้ดำก็ไม่ละลาย But I'll tell you, if you've ever had a Greek salad, if you take feta and cut it up into cubes and brown it all the way around, wow, it's the best croutons you ever tasted. คือเขาบอกว่าถ้าเราทานกรีกสลัดนะคะเอาเฟตตาชีสมานะคะแล้วก็ไปเหมือนไปย่างให้มันเป็นสีน้ำตาลนะคะมันจะเป็นเหมือนครูตองเหมือนขนมปังที่เราใช้โรยใส่สลัดได้เลยนะคะ Now let's talk about making your pizza taste better. มาดูว่าอะไรทำให้พิซซ่ารสชาติดีขึ้นนะคะ Everybody wants cheese on their pizza. Why not put some cheese on that pizza that actually has some flavor? ทุกคนชอบให้ใส่ชีสลงไปในพิซซ่านะคะแต่ว่าทำไมเราถึงต้องใส่ชีสหลายๆอย่างลงไป Here's some common blends in America. In the 80-10-10,
these two could be substituted for any whole milk cheeses. อันนี้ที่เป็นสูตรที่ใช้กันแพร่หลายในอเมริกานะคะคือสูตรเราเรียกว่า 80-10-10 นะคะซึ่งจะมีส่วนของที่เป็น low moisture plus skim milk นะคะ 80% ส่วนอีก 10% ที่เหลือ 2 อย่างจะเป็นชีสอะไรก็ได้นะคะที่เป็น whole milk นะคะ whole milk ที่ให้มันเยิ้มอะค่ะ I'm obviously going to need to learn the word for brown in Thai because I'm not communicating very well. But if you look here, there's billions, there's as many different blends to put on a pizza as you have the imagination to think of. มีพิซซ่าเบลนด์หรือชีสผสมนะคะมีเยอะมากเลยค่ะมีหลายสูตรมากเลยแล้วแต่ท่านอยากจะจินตนาการหรือว่าอยากจะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ If you make a pizza with just straight low moisture part skim and you use about that much cheese, that's about what it costs you in the US for your cheese. ค่ะนี่จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะต้นทุนสมมติว่าเราใช้มอสซาเรลล่าอย่างเดียวเป็น low moisture plus skim มอสซาเรลล่านะคะต้นทุนชีสเนี่ยอยู่ที่เมื่อกี้นี้นะคะเหรียญกว่า Use an 80-10-10 blend and it's going to cost you just about the same. ทีนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนสัดส่วนมาเห็นราคาชีสไม่เท่ากันใช่ไหมเปลี่ยนสัดส่วนมาดูราคาชีสก็จะอยู่ประมาณที่เท่าเดิมนั่นแหละค่ะ 1.53 But what if we took that smoked mozzarella that you tasted and added that in with part skim mozzarella? แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราลองเอาตัว smoked mozzarella ที่เมื่อกี้เราให้ชิมนะซึ่งราคาสูงกว่ามากเห็นไหมคะราคาต้นทุนมันสูงกว่ามากใส่ลงไปนะคะ Your food costs go up by about 41 cents US. อาจจะทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นอีกสัก41 เซนต์ But because that is now a specialty artisan pizza, you charge more for it. A buck, maybe $1.50 more for that pizza. เพิ่มต้นทุนเพิ่มขึ้นอีก41 เซนต์นะคะแต่ว่าเวลาที่ไปขายเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าพิซซ่าที่เป็นชีสเบรนด์พิเศษใช่ไหมคะก็ขายแพงขึ้นได้อีกถึง 1-1.5 เหรียญทีเดียวThis is the whole milk mozzarella, and you can see I had to put it back in twice. It still won't brown. อันนี้เป็น whole milk mozzarella นะคะเดี๋ยวเชฟตัดแล้วโชว์ให้ดูนะคะคือใส่ลงไปอบเพิ่มก็ยังไม่เป็นสีน้ำตาล This one, if he had cooked it as long as he cooked that one, would be brown. แต่อันนั้นน่าจะเป็นพาสติกคือถ้าอบนานนิดหน่อยมันจะเป็นสีน้ำตาลแต่นี่ mozzarella ค่ะ By adding a flavorful cheese to your pizza, you have now eliminated the need for putting other toppings on. Because you now have a pizza that has really intense flavor with just a little bit of added cost. ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นใช้ชีสที่มีกลิ่นเข้มข้นมากขึ้นนะคะก็อาจจะไม่ต้องใส่หน้าอื่นเยอะก็ได้นะคะแล้วก็ต้นทุนเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย And if you're a pizza operator, at the end of the day, you're probably only keeping $1, maybe $1.50 profit on a pizza. If you raise that up by 59 cents, your net profit has gone up a lot. เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าตัว margin ของตัวราคาขายนะคะถึงขายเพิ่มชิ้นได้ไม่มากแต่ว่ากำไรรวมแล้วเนี่ยที่เพิ่มขึ้นจะได้ขึ้นเยอะอีกเลยอาจจะสัก 50% เพิ่มขึ้นเลยทีเดียว And at the end of the day, it doesn't matter how many pizzas you sold. It matters how many baht you kept. เพราะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญเลยว่าจะขายพิซซ่าได้เยอะแค่ไหนสำคัญว่ามันได้กำไรเป็นเม็ดเงินแค่ไหน So if you can make more profit on every pizza, that's the difference between your children going to college or going straight to work. เขาบอกว่าราคาที่ต่างกันตรงนี้นะคะอาจจะทำเปลี่ยนชีวิตเลยเรียกว่ากับการส่งลูกไปเรียนมหาวิทยาลัยได้กับการให้เขาต้องออกไปทำงานพูดง่ายๆก็มีได้สมัครเยอะขึ้น I just put that in there so you guys can know what I do. Oh, hey, and now we're supposed to take a break. I'm sorry. Tons of different styles of pizza. These are Italian styles, original Italian style pizzas. อันนี้พิซซ่าก็มีหลายสไตล์นะคะนี่เป็นอิตาเลียนสไตล์นะคะ Neapolitan. Sicilian style deep dish is typically done in a square with a fairly thick crust, but you can see the crust is pretty dense. อันนี้ก็เป็นซิซิเลียนดิปดิชส่วนใหญ่จะทำเป็นใส่ในถาดสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็จะเป็นแป้งหนาๆขอบหนาๆ The Romana pizza is also typically done in a large rectangle, but you can see that the crust is much lighter and airier.
เมื่อกี้เปรียบเทียบซิซิเลียนเห็นไหมคะเนื้อของเขาจะค่อนข้างแบบแน่นกว่านะคะมีรูอากาศน้อยกว่าแต่ถ้าเป็นแบบโรมันติกครัสเนี่ยเนื้อแป้งหนาเหมือนกันแต่เราจะเห็นฟองอากาศนะคะรูอากาศใหญ่กว่าเพราะเนื้อมันจะเบากว่า It takes between 48 and 60 hours to make that pizza crust. 48 2.5 days to make that crust. ที่จะทำแป้งนี้นะคะ2 วันครึ่ง Nobody in the industry has that much time. Oh my God! Look at all the different styles in America. ในอเมริกาก็ชอบพิซซ่าแตกต่างสไตล์กันไปแล้วแต่รัฐแล้วแต่เมืองนะคะ Right here is the #1 style, New York thin crust. อันนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะนิวยอร์กตินครัสเป็นแบบแป้งบาง New York thin crust is sold almost exclusively by the slice, not by the whole pizza. ส่วนใหญ่ขายเป็นชิ้นไม่ได้ขายเป็นถาดนะคะ The first one opened in 1905, and they're still making the same style of pizza that you can fold and carry down the street and eat while you're walking. ร้านแรกเปิดตั้งแต่ปี 1905 นะคะถึงวันนี้ก็ยังขายอย่างเดิมส่วนใหญ่ก็คือเป็นแผ่นบางๆแต่ชิ้นใหญ่ๆแล้วก็เราสามารถที่จะถือพับแล้วก็ถือเดินทางได้ And the crust is very thin and fairly crispy, but it has to be able to fold without breaking, or all your cheese goes on the ground. ตัวแผ่นแป้งนี่ก็จะบางนะคะแต่ว่ามันก็จะมีความคือมันไม่ได้แข็งกรอบที่แบบว่ามันต้องโฮตัวหน้าพิซซ่าไม่ได้ I get asked about this one a lot, and in my humble opinion, this is not pizza. This is a casserole. คุณท็อปบอกว่าหลายคนถามนะนี่เป็นชิคาโกสไตล์นะคะเป็นพิซซ่าที่แบบว่าถาดหนามากๆเลยนะคะคุณท็อปบอกว่าไม่อยากจะเรียกว่าพิซซ่าเลย It breaks the cardinal rule of pizza. There's no cheese on the top to brown. It's underneath. ดูสิคะพิซซ่านี้แตกต่างอื่นนะคะอันอื่นเนี่ยชีสอยู่ข้างบนแต่ว่าอันเนี้ยชีสจะอยู่ข้างล่างข้างบนไม่มีชีส Then we had a guy back in the 1980s named Wolfgang Puck who decided that he was going to make pizzas with all sorts of weird stuff on them. อันนี้ก็กลับมาที่แคลิฟอร์เนียนะคะก็ผู้ชายคนนี้นะคะปี 1980 ก็สร้างพิซซ่าหน้าตาแปลกประหลาดเยอะแยะเลยนะคะเป็นสไตล์ And he started having pizzas like smoked salmon and caviar. เห็นไหมคะทำพิซซ่าหน้าแปลกๆนะเช่นเป็นสโมกแซลมอนนะคะเป็นแซลมอนรมควันแล้วก็ใส่ตัวไข่ปลาคาเวียร์ Obviously, he didn't worry much about food cost. อาจจะไม่ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนสินค้านะใส่ของแพงลงไปในพิซซ่า A couple of guys that worked for him said, "Hey, I think we could franchise this. Let's open Spagos all over the world." And he said, "No." บอกจะเปิดเนี่ยร้านสปาโก้ทั่วโลกแต่เขาบอกไม่ So they quit, and they opened California Pizza Kitchen. นี่คนที่เคยทำงานให้กับเชฟ That he invented and spread it all over the world. เสร็จแล้วก็ขยายสาขาไปทั่วโลกเลยค่ะเอาพิซซ่าสูตรของเชฟท่านนี้ไป Now some industry trends we're getting into the exotic and non-traditional toppings, things like squash blossoms and burrata. อันนี้ก็คือว่าเริ่มมีการทำพิซซ่าให้มันแบบว่าดูไฮขึ้นดีขึ้นนะคะก็ใส่หน้าต่างๆตัวนี้ what's on the top This has burrata and squash blossoms. บลอสซัมก็เป็นผักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็มีไอตัวชีสที่คุณท็อปพูดตอนแรกเบอร์รัตตาที่ว่าครีมมี่น่าทาน Here we have bacon, egg, and potato. Breakfast pizza. เป็นพิซซ่ามื้อเช้านะคะใส่ทั้งมันฝรั่งนะคะมีไข่ด้วยมีเบคอนด้วยค่ะ Then we started going around the world and bringing that fusion cuisine back to America. There's actually a chain of pizzerias called Thai chicken pizza. ตอนนี้ก็ไปทั่วโลกผสมผสานแล้วนะอาหารก็เริ่มผสมผสานเรามีไทยชิคเก้นพิซซ่าด้วยนะคะซึ่งเราก็งงว่าทำไมมีถั่วงอกนะคะ One of the best I ever tasted was beef rendang pizza. It's awesome, man. ก็เรียกว่าวัฒนธรรมพิซซ่ามันก็ไปบ้านเราก็มีนะพิซซ่าหน้าแกงเขียว Plus, that's just such a cool word. Rendang. Oh, now we went back. We got tired of having weird stuff, so now there's a lot of people saying, "Hey, we want it the way it used to be." So the rustic revival is really big in America. แล้วก็พอเราไปเยอะๆขึ้นก็มีคนจำนวนนึงบอกให้กลับไปเป็นแบบเดิมกินแบบพิซซ่าแบบพื้นๆบ้านๆเดิมๆดีกว่านะเรียกเป็น rustic revival And we've gotten so much into doing the rustic revival stuff that a lot of places are actually making their own pepperonis and sausages now.
ก็เลยมีร้านพิซซ่าที่เริ่มแบบว่ากลับมาทำเหมือนพิซซ่าแบบเดิมๆเนี่ยเป็นเปปเปอโรนี่ทำเองทำซอสเอง In America, our government says, here's the pyramid that tells us what kind of food we're supposed to eat. อันนี้ตารางอาหารที่เราเคยเห็นอาหาร5 หมู่เห็นไหมคะเขาก็พยายามทำพิซซ่าให้ได้สัดส่วนตามนั้น Close enough. ได้ไหมคะเนี่ย We are trying to make pizzas healthier, and vegetarian pizzas, either with vegetables cooked in or added raw after cooking, are very popular. แล้วก็พยายามทำพิซซ่าสุขภาพนะคะใส่ผักเข้าไปนะคะมีทั้งแบบว่าเราใส่ผักเข้าไปอบด้วยเลยหรือว่าเอาผักมาโรยตอนที่พิซซ่าอบเสร็จแล้ว Now, my personal favorite, I'm a wild mushroom hunter. There's my favorite. อันนี้คุณทอชอบมากพิซซ่าเห็ดนะคะ Now one of the things that we're in America we're demanding is better quality food, and we want to know not only what's in the dish, we want to know where the stuff came from that's in the dish. อันนี้เป็นแนวโน้มของผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคไม่ได้ต้องการแค่อาหารที่มีคุณภาพดีขึ้นนะแต่ตอนนี้ผู้บริโภคอยากจะรู้ด้วยว่าอาหารที่เขากินสิ่งที่ใส่มันมาจากที่ไหน This has hit the pizza industry. When I was in college, and I actually was a young man once. When I was in college, if you ordered a Domino's pizza and it came to your dorm, you couldn't tell if you were eating the pizza or the box. สมัยก่อนคุณท่านเล่าว่าสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยเวลาสั่งพิซซ่าโดนเรื่องพิซซ่านะเวลาพิซซ่ามาเนี่ยนะคือกินไปไม่รู้ว่าตัวเองกินพิซซ่าหรือกินกระดาษหรือกินกล่องอ่ะคือเป็นของรสชาติไม่ค่อยดีอะ It was so bad that the CEO of Domino's went on national television in America and said, "We're really sorry. We know our pizza sucks. We're going to do better." ของเขานะคะถึงขนาดว่าผู้บริหารของโดมิโนพิซซ่าต้องออกมาขอโทษประชาชนเลยนะคะว่าพิซซ่ารสชาติแย่มากจะปรับปรุงค่ะ And I got to tell you, the artisan line they came out with, while I still wouldn't call it my favorite pizza, I will now eat it. แต่ปัจจุบันนี้โดมิโนพิซซ่าก็เสิร์ฟพิซซ่าที่เรียกว่าเป็นอาร์ติสันพิซซ่านะคะก็คือพิซซ่าที่แบบว่ามีความสร้างสรรค์นะคะมีอะไรที่มันดีขึ้นนะคะก็ดีค่ะเป็นที่นิยม I'm sorry. One of the chains that really caters to kids came out with an ad campaign that says we've reformulated our pizza now using real mozzarella and fresh dough. What were they using before? นะคะมีเชนอีกอันนะคะชื่อชักอีชีสนะคะซึ่งออกมาประกาศว่าเนี่ยพิซซ่าเราต่อไปนี้จะใช้มอสซาเรลล่าจริงๆแล้วมันก็จะใช้โดสดๆด้วยทำให้สงสัยว่าตอนนั้นเสิร์ฟอะไรให้เรากินนะคะ Now pizzerias are trying desperately to expand their menus to get more customers in and to sell them more things while they're in. ก็คือว่าร้านพิซซ่าเรียเนี่ยนอกจากขายพิซซ่าแล้วตอนหลังเขาเริ่มขยายลายของอาหารชนิดอื่นเนี่ยเพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นแล้วก็สั่งอาหารเพิ่มขึ้น You're even seeing the giant players like Pizza Hut going into the pasta business and the salad business and the appetizer business. อย่างพิซซ่าฮัทนะคะจากเดิมที่เน้นพิซซ่าใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเพิ่มเมนูพวกพาสต้าเข้ามานะเมนูสลัดเข้ามาแล้วก็พวกแอปเปอร์ไทเซอร์อาหารเรียกน้ำย่อยต่างๆ You can see all the different things, and one of the ones that I'm really happy to see somebody finally doing, dessert pizza. I've been doing it 25 years. อันนี้ก็คือเนี่ยเราก็จะเห็นในป้ายโฆษณานะคะพวกนี้เขาเริ่มเพิ่มเมนูเพิ่มอะไรมาแล้วสิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็คือว่าเป็นพิซซ่าของหวานค่ะ You got them in the store to sell them a pizza? Why not sell them a dessert pizza too? ทำไมไม่เสิร์ฟพิซซ่าที่เป็นของหวานบ้างนะคะก็มีพระประจรค่ะ This is the biggest thing to happen in the pizza industry in over 50 years. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเทรนด์ล่าสุดเลยในพิซซ่าอินดัสทรีนะคะก็คือเรื่องของตัวพิซซ่าด่วนร้านในบ้านเราก็มี You walk in and you pick your bread and you pick the meat and you pick the toppings and the dressings and you get it exactly the way you want it, right? อย่างซับเวย์เวลาเราเข้าไปเราต้องเลือกเองใช่ไหมคะจะเอาขนมปังอะไรจะใส่ท็อปปิ้งอะไรนะใส่เนื้อไก่เนื้อสัตว์อะไรใส่ผักอะไรใส่น้ำสลัดอะไรเราเลือกเองแล้วได้แซนด์วิชอย่างที่เรา They figured out how to do that for the pizza industry. เขาก็ลองทำแบบนั้นกับพิซซ่าบ้างนะคะ Blaze Pizza opened up in 2011. It was one of the first of the new fast
casual pizzerias. ก็ร้านนี้นะคะ Bless Pizza นะคะเปิดประมาณปี 2011 ก็เป็นแห่งแรกที่เริ่มทำใช้ไอเดียนี้ค่ะก็คือให้สร้างพิซซ่าของตัวเอง It has become such great business that even our ex-governor Arnold Schwarzenegger set his son up with one. ธุรกิจมันไปได้ดีมากนะขนาดคุณอาร์โน ชวาเนสเกอร์ซึ่งเคยเป็นผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยไปแล้วก็ส่งลูกไปทำด้วยไปทำงานที่นั่น You can pick any of the toppings. You get anything you want in any amount you want. You pay one price, and it's ready to eat in 3 minutes or less. ท่านก็เลือกหน้าได้นะคะใส่ทุกอย่างเลยอยากจะใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงก็ได้ราคาเดียวนะคะแล้วก็ทำเสร็จเสิร์ฟได้ใน3 นาที By doing this, they have made pizza a viable business day lunch. เพราะฉะนั้นทำแบบนี้นะคะคนก็สามารถกินพิซซ่าเป็นอาหารกลางวันได้ด้วยนึกภาพเมื่อก่อนเราเสิร์ฟพิซซ่าที่ต้องรอ15 นาที20 นาทีเราจะอบเสร็จค่ะ You walk in, you order all your stuff, you go over and you pay for it, you get a drink, you go sit down, your pizza's on the table. เห็นไหมคะเร็วไหมคะก็คือเดินไปเลือกหน้าปุ๊บเดินมาเสร็จสั่งจ่ายสตางค์เดินไปเอาน้ำกลับไปวางที่โต๊ะปุ๊บพิซซ่ามาเสิร์ฟละ3 นาที The first of this style opened up in 2011. In 2014, this segment of the industry was already $22 billion. แค่เวลา3 ปีนะคะเปิดครั้งแรกปี 2011 พอถึงปี 2014 เป็นไงยอดขาย 22,000 กว่าล้าน If I was his age, I would be opening these things once a week for the next 10 years. ถ้าเกิดอายุยังน้อยนะคุณท็อปก็อยากเปิดกัน And I would have been retired by my age. แล้วถึงอายุเท่าคุณท็อปตอนนี้ก็เกษียณสบายธุรกิจดีมาก Now I gotta tell you guys a little secret. My dad was actually a rocket scientist for Boeing. I grew up with people getting put on the moon. When I saw this, I just laughed. The periodic table of pizza toppings. เห็นไหมเป็นอันนี้เขาเรียกถ้าบ้านเราเรียกอะไรนะตารางธาตุเหมือนที่เราเรียนตอนเด็กๆนะฮะพิซซ่าท็อปปิ้งเอามาใส่ในตารางธาตุได้เลย I'm a science geek, so this really appealed to me. I gotta tell you. เห็นแล้วน่าดึงดูดใจฮะ But this this industry has just exploded, and fast casual is becoming across the board. เราเรียกธุรกิจนี้ว่า fast casual ก็คือเหมือนกับทานง่ายๆเร็วๆสบายๆนะคะ Oh, street food, American style. Cheese, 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 cheese. แนวโน้มอีกอันหนึ่งนะคะเป็นอาหารริมทางนะคะที่เราเรียกว่าเป็นเหมือน truck food truck บ้านเราก็เริ่มเห็นเยอะ In America, they won't let us have little stands on the street like you guys have here, which I love. They make you put it inside a truck so you can keep things clean. เมื่อก่อนนี้เราก็เห็นร้านที่เป็นเหมือนแผงลอยขายอยู่ตามริมทางนะที่อเมริกาก็มีที่เมืองไทยก็มีแต่ตอนหลังเขาทำมาใส่รถทรัคเพราะว่าจะได้เรียกว่าดูแลง่ายสะอาดค่ะ And this is becoming a huge trend in America. In Portland, Oregon, there's over 7,000 food trucks. โอ้ในรัฐโอเรกอนมีถึง 7,000 ก็ประมาณ 7,000 กว่าฟู้ดทรัคทีเดียวนะคะ You can get food from any country in the world. I've seen food there from Transylvania. That's not even a country. But they have food from Transylvania. มีอาหารจากทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆนะคะแม้กระทั่งทรานซิลเวเนียที่คุณพูดถึง Now we talk about the fine dining stuff, big fun. You can look at these. These are just candy pictures. Sliders are huge in America. People think that if you eat 3 little ones, it's not as much as 1 big one. Oops. นี่ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งค่ะเป็นเมนูที่แบบว่าเสิร์ฟแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆนะแทนที่จะเสิร์ฟเป็นชิ้นใหญ่ๆชิ้นเดียวก็เป็นชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้น Plus, let's face it, anything that's small is really cute. อะไรเล็กๆก็น่ารักดีนะคะ Great grilled cheese sandwiches. We're doing all sorts of artisan grilled cheese sandwiches now. กริลแซนด์วิชก็เป็นแซนด์วิชย่างนะคะก็จะมีพวกชีสผสมเหมือนกันค่ะเป็นอาร์ติซันชีสก็ใส่ลงไปในกริลแซนด์วิช
all kind of hot sandwiches, caprese, there's a caprese panini, all sorts of grilled, which is a real Italian-sounding word, although it's American. เป็นสไตล์พวกของแซนด์วิชมีหลายอย่างนะคะก็ชื่อเรียกเขาก็เรียกแตกต่างกันไป Upscale mac and cheese is very big in America now. Oops, go ahead. อันนี้แมคแอนชีสที่เราแมคโครนีแอนชีสนะคะก็อัปเกรดใส่อะไรมากขึ้นค่ะ I thought I took all these out. There's way too many pictures of food here. All sorts of different stuff. You can see them all. Mexican food, Italian food. I even found it in Asian food. I took some of these pictures myself. อาหารเม็กซิกันอาหารอิตาเลียนมีใส่ชีสเยอะขึ้นนะรวมไปถึงอาหารเอเชียด้วยรูปที่คุณเราถ่ายไปเอง And I gotta say, the baked abalone was not too bad, but anything that comes from Penang is really good. สไตล์เบคนะก็ใส่ชีส The fried rice balls are awesome. This, yuck. บางอย่างก็อร่อยบางอย่างก็ไม่อร่อยนะคะ Some of them just don't work. I love Thai food. Don't put cheese on my tom kha gai, okay? Oh, and I don't even, you're gonna have to read these. Charity put these in, I have no idea what they say. But basically, you guys are getting into cheese here in ways that I never expected to see. อันนี้เป็นการใช้เมนูชีสแบบสร้างสรรค์นะคะในบ้านเรานี่เองซึ่งคุณท็อปนึกบางอันนึกไม่ถึงเลย Shabu, gotta have your shabu cheese. ชาบูชีสนะคะ You gotta have cheese on top of whatever the heck that is. maybe Korean food Yeah, Korean food. Oh, on top of shrimp? Why not? And your crab? Sure. You guys are, I can't believe how much cheese you guys are using on things I never expected to see cheese on. Korean barbecue with cheese in it. แม้กระทั่งคุณท็อปเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะคุณท็อปเพิ่งมาทราบตอนมาเมืองไทยรอบนี้นะคะว่าเรามีเมนูแบบนี้ด้วย Now this is something I'm used to. That's something every American kid's eaten about 1 million of. อันนี้เป็นสิ่งที่คุณท็อปคุ้นเคยชีสสติ๊ก Yeah, but you put fried bananas in it too? Really? That's different. Oh, and have some more. We don't have enough already, so let's put some more cheese on spinach and cheese on prawns and cheese on everything. ใส่ชีสในทุกอย่าง Now this I understand. Cheese on French fries, yeah, that's pretty darn good. I've had that one before. And especially Monterey Jack is the best one to put on French fries because it melts everywhere. It's great. กลับไปลองนะคะ French fry อบชีสนะแนะนำนะคะ Monterey Jack นะคะ And then we have grilled cheese. You guys even do that here. Amazing. Whoa. I love the dissolve. Thanks. What do we have here? I'm sure that says something important. No idea though. There's a trend of using more cheese in many kind of food. Yes. Using more cheese in many kinds of food. And California adds more to your menu. ค่ะก็ชีสของแคลิฟอร์เนียนะเพิ่มรสชาติ Flavor, texture, nutrition, functionality. And mostly, we want to help you make a buck too. เติมเข้าไปนะคะก็ได้ผลกำไรเยอะขึ้นด้วย Now we get back to Americans, man. Deep fried macaroni and cheese with a cheeseburger inside. God, you gotta love America. Oh, now we have the German part of our testimony today. This is German for the handling and the sanitation, yeah. นี่คือการดูแลเก็บรักษาชีสแล้วนะคะสำคัญเลย Germans are the most sanitary people I have ever seen, yeah. Now, mold control. Natural cheese molds. Period. ก็เรื่องของปลาที่เราใช้ในชีสนะคะถ้าเป็นชีสที่ได้จากโดยวิธีธรรมชาตินะที่เราใช้ต้องการที่จะใส่ไปในชีสนั้นโอเค If you treat it badly, it will treat you badly. แต่ถ้าเกิดเราดูแลชีสไม่ดีนะคะก็จะเกิดปัญหาแล้วล่ะค่ะ If you open a 20-kilo block of cheese and there's a little speck of mold on one corner, are you going to throw away that 20 kilos? ถ้าเราเปิดชีสก้อนขนาด20 กิโลขึ้นมาแล้วมีลายอยู่นิดนึงเราจะโยนทิ้งทั้งก้อนไหมคะ
You're going to want to trim about 1 centimeter below that mold, all the way around it. Throw that away, and then. ก็วิธีการเวลาเราจะราบนชีสนะคะเขาให้ตัดชีสส่วนที่เป็นราออกอย่างน้อยนะคะอย่างน้อย1 เซนติเมตรนะคุณท็อดเคยอธิบายว่ารากของราจะเรียกว่ารากอย่างเงี้ยรากมันจะลึกเพราะฉะนั้นเราต้องคว้านออกเยอะหน่อยนะคะ Trim off that 1 centimeter, throw it away, and smell it. If you smell any mold. ตรวจสอบที่ดีที่สุดก็คือใช้จมูกของเรานี่เองนะคะตัดตรงนั้นออกค่ะแล้วก็ดมว่ายังมีกลิ่นราไหมกลิ่นรามันจะเป็นกลิ่นที่ฉุนๆนะถ้าท่านเคยได้กลิ่นราจะพอนึกภาพออกตัดส่วนนั้นออกไปแล้วดมดูถ้ายังมีกลิ่นราตัดออกอีกต้องตัดออกไม่สิ Most all the molds that